สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาอยู่หรืออาจกำลังหาวิธีการแก้ไขปัญหานั่นก็คือการจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาดค่ะเพราะหนี้สินนั้นเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านซื้อรถหรือแม้กระทั่งหนี้บัตรเครดิตที่เราอาจใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่วิธีการที่เราจัดการกับหนี้สินนั้นจะเป็นตัวชี้วัดว่าการเงินของเราจะมีเสถียรภาพหรือไม่ในระยะยาวเรามาเริ่มกันด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนี้สินกันก่อนนะคะหนี้สินนั้นโดยทั่วไปแล้วเราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆก็คือหนี้สินที่ดีและหนี้สินที่ไม่ดีค่ะหนี้สินที่ดีคือหนี้สินที่ช่วยสร้างมูลค่าให้กับเราในระยะยาวค่ะเช่นการกู้เงินเพื่อการศึกษาการซื้อบ้านหรือการลงทุนในธุรกิจซึ่งการลงทุนเหล่านี้สามารถสร้างรายได้หรือเพิ่มมูลค่าให้กับเราในอนาคตได้ในทางกลับกันหนี้สินที่ไม่ดีคือหนี้สินที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราในระยะยาวค่ะเช่นหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงหรือการกู้เงินเพื่อซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆหรือการท่องเที่ยวที่ไม่ได้วางแผนการใช้จ่ายให้เหมาะสมหนี้สินประเภทนี้สามารถทำให้เราติดอยู่ในวงจรหนี้สินที่ยากจะหลุดพ้นค่ะต่อไปเรามาดูวิธีการลดหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะวิธีแรกคือการจัดลำดับความสำคัญของหนี้สินค่ะซึ่งการจัดลำดับความสำคัญนี้ควรเริ่มจากหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเช่นหนี้บัตรเครดิตเพราะการชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดจะช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในระยะยาวได้อีกหนึ่งวิธีที่นิยมใช้กันก็คือเทคนิค Snowball และ Avalanche ค่ะสำหรับเทคนิค Snowball นั้นเราจะเริ่มจากการชำระหนี้ที่มียอดเงินน้อยที่สุดก่อนเพื่อสร้างแรงจูงใจในการชำระหนี้เพราะเมื่อเราชำระหนี้ก้อนเล็กๆได้สำเร็จเราจะรู้สึกถึงความสำเร็จและมีกำลังใจที่จะชำระหนี้ก้อนต่อไปส่วนเทคนิค Avalanche นั้นจะเน้นการชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนค่ะซึ่งจะช่วยประหยัดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในระยะยาวมากขึ้นวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดภาระดอกเบี้ยให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้เรายังสามารถลดหนี้สินได้โดยการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะตัดสินใจซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริงๆและลดการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นการรับประทานอาหารนอกบ้านหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยการลดค่าใช้จ่ายตรงนี้จะทำให้เรามีเงินเหลือเพื่อชำระหนี้ได้มากขึ้นค่ะนอกจากการลดค่าใช้จ่ายแล้วการเพิ่มรายได้เสริมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญค่ะเราสามารถหางานพิเศษที่ทำได้ในเวลาว่างหรือสร้างรายได้จากการทำธุรกิจออนไลน์เพื่อเพิ่มเงินที่สามารถนำไปชำระหนี้ได้มาถึงการจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพกันบ้างค่ะข้อแรกที่สำคัญคือการเจรจากับเจ้าหนี้ค่ะหลายคนอาจไม่ทราบว่าเราสามารถติดต่อเจ้าหนี้เพื่อขอเจรจาเงื่อนไขการชำระหนี้ใหม่ได้เช่นการลดดอกเบี้ยหรือการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ซึ่งจะช่วยลดภาระที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนได้อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจคือการรีไฟแนนซ์หนี้สินค่ะการรีไฟแนนซ์คือการรวมยอดหนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วกู้ใหม่ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยและทำให้การชำระหนี้เป็นเรื่องง่ายขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องค่าธรรมเนียมและเงื่อนไขในการรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะสุดท้ายอย่าลืมที่จะติดตามและประเมินผลการชำระหนี้ของเราอย่างสม่ำเสมอค่ะตรวจสอบว่าการชำระหนี้ของเราคืบหน้าไปแค่ไหนและปรับแผนการชำระหนี้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้การชำระหนี้ของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดสรุปแล้วการจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาดคืออาการรู้จักลำดับความสำคัญของหนี้สินและปรับใช้เทคนิคต่างๆในการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับตนเองการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและติดตามผลอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราสามารถจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดภาระทางการเงินในระยะยาวสุดท้ายนี้การวางแผนการเงินส่วนบุคคลที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินในอนาคตได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปวันนี้ค่ะถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปนะคะ